มนุษย์ตัวเล็กแค่ไหนในจักรวาลลองเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนั่นก็คือร่างกายของเราเองคนทั่วไปสูงประมาณ 1.7 เมตรจากนั้นลองถอยไปจนสุดขอบเขตที่เรามองเห็นจักรวาลเท่าที่เราสังเกตได้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 93,000 ล้านปีแสงและขนาดที่มหาศาลขนาดนี้ยังไม่ใช่ขนาดของจักรวาลทั้งหมดแต่เป็นเพียงจักรวาลที่เราสังเกตได้จักรวาลจริงอาจใหญ่กว่าส่วนที่เรามองเห็นอีกมหาศาลเพราะปัจจุบันเรายังไม่มีวิธีวัดขนาดทั้งหมดของมันโดยตรงทีนี้ลองย่อจักรวาลเท่าที่เราสังเกตได้ทั้งหมดให้เหลือขนาดเท่ากับโลกเพียง1ใบโลกมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ13ล้านเมตรเมื่อนำขนาดของโลกไปหารด้วยขนาดของจักรวาลเราจะได้อัตราการย่อส่วนประมาณ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ20เท่าเมื่อคนที่สูง 1.7 เมตรถูกย่อลงด้วยอัตราส่วนเดียวกันเราจะเหลือความสูงเพียงประมาณ 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ20เมตรเล็กเกินกว่าที่กล้องจุลทรรศน์ทั่วไปจะมองเห็นได้และถ้าเทียบกับโปรตอนตัวเราจะเล็กแค่ไหนซึ่งโปรตอนเองก็เล็กมากอยู่แล้วอะตอม1อะตอมมีขนาดใหญ่กว่าโปรตอนประมาณหลายหมื่นถึงหลายแสนเท่าแต่เมื่อเทียบกับตัวเราที่ถูกย่อลงแล้วโปรตอนกลับกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่มากหากเราย่อจักรวาลที่สังเกตได้ให้มีขนาดเท่าโลกตัวเราทั้งคนจะเล็กกว่าโปรตอน1ตัวประมาณ 68,000 เท่าไม่ใช่แค่เล็กจนมองไม่เห็นแต่เล็กกว่าอนุภาคที่ประกอบอยู่ภายในอะตอมของเราไปอีกหลายหมื่นเท่าอย่างไรก็ตามความเล็กทางกายภาพไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความหมายอะตอมจำนวนมหาศาลที่อยู่ในตัวเราได้รวมตัวกันเป็นสมองที่สามารถเข้าใจกฎแรงโน้มถ่วงวัดระยะห่างระหว่างดาราจักรตรวจจับแสงที่เดินทางมานานนับหมื่นล้านปีและใช้แสงเหล่านั้นย้อนมองอดีตของจักรวาลได้คาร์ล เซแกนเคยกล่าวไว้ว่าเราคือหนทางที่จักรวาลใช้ทำความรู้จักตัวของมันเองเพราะอะตอมในร่างกายของเราธาตุจำนวนมากที่ประกอบเป็นตัวเราเคยถือกำเนิดขึ้นภายในดาวฤกษ์ก่อนถูกปลดปล่อยออกมาและรวมตัวกันใหม่จนกลายเป็นโลกในแง่ของขนาดเราอาจจะเล็กจนแทบไร้ตัวตนในจักรวาลนี้แต่ในแง่ของการรับรู้สิ่งเล็กจิ๋วอย่างเรากลับเงยหน้ามองจักรวาลและกำลังตั้งคำถามถึงความกว้างใหญ่ของมันได้